จุดที่รู้ว่าถ้าทำแล้วอีกฝ่ายจะงอนแน่ๆชอบมองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆแล้วมันเกิดขึ้นบ่อยไหมเมื่อก่อนก็ไม่ได้งอตลอดเนี่ยใช่ไหมใช่แต่วันหลังต้องงอตลอดรู้ไหมคะมีแฟนโตกว่าหรือมีแฟนเด็กกว่าจะเลือกอะไรจริงทุกวันนี้ก็ไม่ติดเรื่องอายุอยู่กันไปคิดว่าเลือกโตกว่าเลือกน้อยกว่าไปทำไมในเมื่อเลือกแกได้มีแฟนว่ายน้ำเก่งหรือร้องเต้นเก่งจะเลือกอะไรอยากมีแบบแฟนว่ายน้ำเก่งเพราะปกติทุกวันนี้ใช้ชูชีพแต่จริงๆชูชีพไม่ต้องใช้หรอกจริงๆเพราะมีพี่อยู่แล้วยินดีต้อนรับเข้าสู่ My Ambulove ขึ้นรถมาจะพาไปรักขอบคุณสิจ้าปรบมือจะบอกว่าด้านหลังนี่คือรุ่นน้องคณะเรานะคะใช่คุณคือรุ่นอะไรคะ55ครับเขาว่ารุ่น55แต่เราอ่ะปีที่เราเข้าคือพศ55ใช่ถูกเราไงตี้ยังมันไม่ห่างมากจริงๆไม่กี่ปีครับพี่เอจะถามว่าชีวิตไลฟ์สไตล์ปกตินะปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างเราชอบทำว่างจะทำอะไรคือถ้าผมว่างยาวเนี่ยผมไปเที่ยวแน่นอนชอบเป็นคนที่ชอบไปเที่ยวแกไปกับพันด้วยปะแกเป็นคนติดพันปะเคยไปยุโรปกับพันด้วยใช่ครับคือไม่ค่อยมีเวลาว่างติดกันยาวๆเวลาติดกันยาวๆเนี่ยจะไปเที่ยวต่างประเทศไปเลยถูกปะหรือไม่เกี่ยวเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ไปก็ต่างจังหวัดง่ายสุดเพราะว่าเหมือนแบบพอเราแพลนไม่ได้ยาวครับบางทีวันว่างมันมาแบบมันรู้ใกล้มันแบบว่าไม่รู้ล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไปอะไรที่มันง่ายๆแบบต่างจังหวัดทะเลหรืออะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าเราชอบพักผ่อนใช่ชอบอะไรมากที่สุดทะเลภูเขาน้ำตกชอบทะเลครับแล้วชอบไปกับใครทริปของเราสมมติถ้าไปที่อะไรเรามีกวนประจำไหมที่ยกหูแล้วอุ๊ยจะมีไปออกด้วยก็มีเพราะว่าจะมีแก๊งอยู่มาแบบแก๊งไม่ใหญ่2-3 คนเลยมีใครบ้างสมาชิก3 คนนั้นคือใครบ้างอย่างทริปที่ไปยุโรปก็มีพันกับพี่ตั้มคือเป็นรุ่นพี่ที่แบบเป็นเหมือนเพื่อนอะไรเงี้ยใช่แบบถ่ายรูปสวยไปกัน3 คนใช่ถามเรื่องความรักคุณเป็นคนที่ชอบคนแบบไหนคะมีสเปคไหมคิดว่าไม่มีแล้วเหมือนแบบเราอยู่กับใครแล้วแฮปปี้หรือว่าสบายใจอะไรเงี้ยหรือแบบเจอแล้วแบบถูกชะตาอะไรอย่างงี้มากกว่าเพราะว่าคือเมื่อก่อนเคยคิดว่าตัวเองมีสเปคแต่ก็ไม่ได้แบบรู้สึกว่ามันขนาดนั้นแล้วอะพอเหมือนแบบผ่านเวลามาเรื่อยๆแต่อยากรู้ไอ้เมื่อก่อนเนี่ยคือยังไงไอ้เมื่อก่อนที่คิดว่าตัวเองชอบแบบไหนเมื่อก่อนเราคิดว่าเราชอบคนที่อายุมากกว่าคือผมเป็นคนที่ค่อนข้างมีลอจิกนิดนึงอ่ะบางทีแบบเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องแบบพูดอย่างเงี้ยลิ้นพันอะไรเงี้ยแบบมันจะมีความแบบขัดแย้งกันหัวไปก่อนขัดแย้งกันนิดนึงอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเราต้องเข้ากับคนที่อายุมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเราแบบคุยกับเด็กอ่ะเราจะคุยไม่ค่อยรู้เรื่องก็คือปัจจุบันเนี้ยจริงๆโตกว่าเด็กกว่าก็ไม่เกี่ยวใช่เด็กกว่าบางทีนิสัยโตกว่าก็มีถูกคนอายุเยอะกว่าเด็กนิสัยเด็กก็มีเขาบอกว่าคุณโสดมา8 ปีแล้วจริงไหมจริงถ้าเราชอบใครเราจีบปะผมไม่ค่อยเข้าหาคนอื่นใช่แสดงว่าโอเคถ้าเขาจีบก่อนถูกปะใช่แต่ว่าส่วนใหญ่คนก็จะไม่ค่อยกล้าจีบเราเหมือนกันเพราะเรานิ่งเหรอเพราะว่าเรานิ่งผมไม่ค่อยยุ่งกับใครพี่อะไรว่านิ่งจริงคือมองเนี่ยแล้วแบบแล้วตอนนั้นเราคิดอะไรอินโทรเวิร์ตด้วยแล้วก็บางทีอยู่กับคนเยอะเราทำตัวไม่ถูกคุณเป็นอินโทรเวิร์ตแล้วอย่างเงี้ยแปลว่าเวลาไปเที่ยวอ่ะเอนจอยอะไรการได้ไปเจอเพื่อนหรือ conversation หรอหรือว่าใช่มันคือการได้ไปเจอเพื่อนไปแบบฟังเพลงหรือแบบไม่รู้เอาจริงแล้วแต่วันเหมือนกันนะบางทีเราก็เอนจอยกับการที่ได้ไปฟังเพลงได้เจอคนเยอะแต่บางทีแบบสภาพ energy หมดก็เหนื่อยแล้วไม่จอยแล้วไม่จอยแล้วขอนั่งแต่ก็ไม่กลับใช่ป่ะก็จะนั่งยังอยู่ตรงนั้นคือถ้าไม่ง่วงก็จะไม่กลับครับแต่คือถ้าง่วงก็บายบายคุณก็สู้เหมือนกันนะเอาแป๊บนึงแล้วถ้าเทียบระหว่างเอสกับวิลเลียมนี่คือวิลเลียมก็คือพลังงานสูงกว่าอยู่แล้วเลยป่ะจริงๆวิลเลียมมีความเป็น extrovert แต่ว่าเป็นใช่เป็น extrovert แต่ว่าเป็น extrovert ที่เข้าถึงยากเหมือนกัน clarify หน่อยเพราะว่าปกติ extrovert เขาจะเข้าหาคนอื่นถูกไหมแต่การที่เข้าถึงยากแปลว่าอะไรคะด้วย personality หรือว่าภาพอ่ะจะดูเป็น extrovert แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าจะทำความรู้จักจริงๆอะไรเงี้ยก็จะมีคนที่มีความเป็นกำแพงที่แบบว่าคนจะไม่ได้เข้าถึงได้ทุกคนใช่แบบเจอกันเผินๆผ่านๆอะไรเงี้ยอาจจะแบบรู้สึกว่าเข้าคนนี้เข้าด้วยยากใช่แล้วเราเข้าถึงเขาหรือยัง
อยู่กันมา 2 ปีนี้ถึงแล้วแหละขนาดผ่านกันมาขนาดนี้ใช้เวลานานไหมกว่าจะแบบทลายกำแพงนานเพราะว่าผมเป็นคนให้ใจคนง่ายเวลาเราไม่ค่อยสนิทกับใครเร็วแต่ว่าถ้าสนิทกับใครแล้วเนี่ยก็จะให้ใจคนเร็วแต่ว่าเราให้ใจเขาไปเร็วอะเขามีกำแพงไงเหมือนแบบพอเราให้ไปรู้สึกแย่ปะรู้สึกแย่นิดนึงคือเราจะรู้สึกว่าถ้าเรากรี๊ดอย่างเงี้ยอีกคนนึงก็ต้องกรี๊ดบ้างนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจว่าแบบมันเป็นกรี๊ดแอนด์เทคอะไรเงี้ยแต่ตอนแรกคือกรี๊ดแล้วเขาไม่กรี๊ดเราเลยเหรอใช่เขาเป็นคนไม่เขาหนีออกหรือว่าเขายังมีกำแพงอยู่เดี๋ยวเรียกเขามาถามดีกว่าเอาเรียกขึ้นมาเคลียร์ตรงนี้เลยดีกว่าอยากรู้เรียกมาเลยเรียกขึ้นมาอันนี้ขอเคลียร์เรื่องเมื่อกี้หน่อยคุณเอเขาบอกว่ามันมีช่วงแรกที่คุณแบบยังไม่ได้ถึงสนิทกันขั้นเนี้ยเขาบอกว่ามันมีความน้อยใจเกิดขึ้นเล็กน้อยเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาให้ใจคุณแต่ว่าคุณมีกำแพงเขาจริงไหมจริงก็จริงๆก็ผมเป็นคนที่แบบว่ามีกำแพงค่อนข้างสูงอะกว่าที่จะแบบสนิทกับใครต้องยากมากจริงๆแบบต้องเทสใกล้ๆกันจริงๆแต่ว่าถ้าแบบว่าไลฟ์สไตล์แบบไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นแล้วว่าแบบมันต้องรู้จักกันก็รู้สึกว่ายากมากจะแบบสนิทอย่างเงี้ยใช่แล้วอะไรที่ทำให้คุณเอสเขาสามารถแบบค่อยๆแบบว่าทำให้กำแพงเราลดลงได้บ้างเวลาเอาเวลาแน่นอนแล้วหนึ่งเวลาแล้วหนึ่งแล้วก็หลักๆคือปัญหาที่เกิดขึ้นเหรอใช่คือด้วยความที่คู่เราเนี่ยกล้าพูดเลยว่าเติบโตมาด้วยปัญหาจริงๆเราเจอปัญหาเยอะมากจากแบบบุคคลที่3ใช่อีกคนมีชู้เหรอไม่ใช่โอเคแล้วบุคคลที่3สิ่งอื่นที่ไม่ได้เกิดจากเรา2คนเพราะว่าเรา2คนไม่ได้ทะเลาะกันแบบเช่นแบบว่าใช่ตรงๆไม่ค่อยอะไรเงี้ยใช่แล้วเราดีพอกันบ่อยมากแบบเสียน้ำตาแบบเยอะมากจริงๆแสดงว่าเซนซิทีฟทั้งคู่ไหมจริงๆแล้วเซนซิทีฟทั้งคู่แต่ว่าช่วงแรกผมเป็นคนที่แบบแข็งกระด้างผมไม่มีทางที่จะแบบร้องไห้หรอกอะไรเงี้ยแบบไม่มีทางมาเสียใจหรอกอะไรเงี้ยแต่ว่ามันแบบฝืนตัวเองมาสักพักหนึ่งเพราะแบบจริงๆตัวเองก็เซนซิทีฟนะอะไรเงี้ยแล้วพอเริ่มสนิทกันมันเลยแบบกำแพงมันลดลงมันเลยกล้าที่จะแสดงความรู้สึกออกมาด้วยป่ะใช่มันสนิทมากขึ้นแล้วก็แบบว่าเรารู้ว่าต่างคนต่างต้องการอะไรมากกว่าต่างคนต่างต้องการอะไรบอกหน่อยเหมือนพีเอสผมมีปัญหาตรงที่แบบว่าผมเป็นคนที่ทำอะไรแบบคนเดียวแบบไม่สนใจใครอะไรเงี้ยแบบว่าเช่นแบบที่ผมคิดมันถูกอะไรเงี้ยคิดอย่างนี้เลยแล้วก็ทำแต่จริงๆพีเอสอาจจะไม่ชอบเหมือนเราไม่ได้รู้สึกว่าเรานึกถึงอีกคนเท่าไหร่ใช่ที่ฟิลนั้นแต่ในมุมกลับกันคือผมเวลาทำอะไรผมจะนึกถึงคนรอบข้างด้วยแล้วพอเวลาเรานึกถึงเขาเนี่ยแต่แบบมันจะมีการทำอะไรบางอย่างที่แบบอุ๊ยทำไมแบบนี้ทำไมถึงคิดแบบนี้อะไรเงี้ยทั้งที่แบบเราคิดถึงเธอมาตลอดเลยนะอะไรอย่างเงี้ยทำไมเธอไม่ได้แบบนึกถึงเราบ้างฟิลนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นฟิลแบบอันไหนมานั่งปรับกันหน่อยทีอะไรอย่างเงี้ยปรับทัศนคติกันหน่อยซึ่งสถานการณ์ตอนนี้คือปรับเข้าหากันตรงกลางใช่ครับใช่คือหาตรงกลางเจอละมันมีอะไรก็พูดกันไปตรงๆใช่แต่ก่อนจะเข้าเกมครั้งแรกที่เจอกันมีทัศนคติยังไงกับอีกคน first impression บอกเขาไปงงเหรอวันแรกคือวันที่เราต้องแคสซีรีส์ด้วยกันแบบบทตัวนี้แหละแบบเทมโปแหละแล้วผมไม่รู้ว่าผมต้องเล่นกับใครเรื่องนี้เป็นยังไงแบบไม่รู้อะไรเลยแบบต้องแบบตอนนี้ต้องมาแคสบทนี้แล้วก็เข้ามาแล้วก็เห็นพี่เขาเดินตามหลังมาซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าต้องเป็นเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คือตอนนั้นเขากล้ามใหญ่มากเพราะเขาเป็นนักกีฬาว่ายน้ำใช่เขาแบบในช่วงที่แบบว่าแบบลีนบักในช่วงนั้นแหละแบบว่าแบบกล้ามแน่นมากแล้วผมก็กลัวก็เกิดอาการกลัวซึ่งวันนั้นที่คุณเจอกันวันแรกใครเป็นคนทักใครก่อนเหมือนเราไม่ได้ทักกันด้วยไม่ได้ทักกันด้วยพวกคุณก็เลิศเนาะจริงๆก็อินโทรเวิร์ตทั้งคู่นะถ้าพูดเอาจริงๆแล้วแล้วพี่เอสครั้งแรกที่เห็นวิลเลียมแล้วเรามี attitude ไงจริงๆผมก็มีความงงบวกความเกรงด้วยนะซึ่งวันที่เข้ามาแคสเทมโปเนี่ยก็เป็นวันแรกๆที่เข้าตึก GMM เป็นวันแรกที่เจอวิลเลียมซึ่งตอนแรกก็ยังไม่รู้ว่าเป็นน้องที่เล่นคู่กันอะไรเงี้ยแล้วตอนที่เจอก็แบบงงความงงคือคนนี้เหรอโอ้เอาเว้ยพอหน้าที่เล่นคู่เราพอหน้าตาเขาดูแบบกวนโอ้ยเหรอเลยตอนนั้นเขาไม่เป็นแบบนี้เป็นวัยกำลังโตตอนนั้นเพิ่งกลับมาจากเขาชนไก่ผมเรียนรดไงเอาลงสกินเฮดเหรอทรงสูงแล้วแบบว่ามันสั้นมากแล้วมันจะเป็นทรงแบบหัวเห็ดหน้ามาข้อหน้ามาเตอร์แต่มาที่ผมก็คือเพิ่งกลับมาจากซีเกมตอนนั้นแบบ
อ๋อเราก็ ซี ว่ายน้ำ ใช่ ว่ายน้ำเหมือน ว่าย กัน น้ำมา ผ่านอะไรกันมาเยอะเหมือนกันนะคะ ทั้งสองคนเนี่ยก่อนเข้าเกมอยากถามก่อนวิลเลียมก่อนเพราะถามเอสไปแล้วว่าสเปคคุณเป็นยังไงคุณชอบคนแบบไหน หน้าตาก็เราก็รู้อยู่แล้วแบบเราก็ชอบคนที่แบบหน้าตาโอเคอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ ชอบว่ะ ไม่ เ เรา มันตรงดีอะ ตรงเลยว่าเราก็ไม่ใช่คนที่แบบว่าพูดตรงๆว่าเราไม่ได้ชอบคนที่หน้าตานะอันนี้ก็ไม่จริงเพราะแบบเราก็ชอบแบบคนที่แบบดูดีอะไรเงี้ยชอบคน ดูแลตัวเอง ดูแลตัวเองหรือว่าแบบว่าอยู่ได้สบายใจแล้วก็แบบสามารถแบบว่าเป็นเกื้อหนุนกันได้ฟีลนั้น มีนิสัยอะไรที่ชอบไหมแบบ ตลก นิสัยแบบเนี้ย ขี้ดู รู้ แล สึกว่าโดนใจเราทั้งคู่เลย ผมชอบคนที่ว่ายน้ำเก่งครับ ว้าย โอ้โหไปวิลเลียมเข้าเกมเลย โถคือไม่ปล่อยให้พิธีกรได้ทำหน้าที่เลย ชงเองแล้วคุณล่ะคะ เอาจริงๆเอาจริงๆเอาจริงๆหมายถึงว่า ชอบคนตลกคือเราเป็นคนนิ่ง แล้วแบบเวลาแบบอยู่ในแบบพื้นที่ที่แบบว่าห้องคนเดียวอะไรเงี้ยจะแบบว่าสมมติแบบตลกได้ก็แบบมีความสุขดีอะไร นี่ เงี้ย ตลกไหมนี่ตลกไหม มองหน้าเราสิเราตลกไหม หน้าเราตลกยัง ตลกบางครั้งคนเนี้ยเพราะว่าบางทีแบบว่าเขาอารมณ์ดีอ่ะอยู่ดีก็แบบว่าอยู่ดีก็ร้องเพลงอยู่ดีก็เต้นออกมาอยู่ดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กอะไรเงี้ยฟีลนี้ แล้วเราชอบนิสัยแบบไหนเป็นพิเศษไหม ผมชอบคนมี common sense คือเป็นคนถูกที่ถูกทางถูกไหม ใช่แล้วก็ชอบคนเอาใจใส่ ก่อนที่จะไปเล่นเกมแรกขอ1เพลงก่อน เพลงอะไรก็ได้ใช่ไหม อะไรก็ได้ให้เขาเนี่ยรู้สึกว่ากูร้องเพลงนี้ให้ว่ะ เพลงคนสุดท้ายอัศนีวสันต์แล้วกัน เฮ้ยสดีสหน่อยส สัก ดี หน่อย จากฉันคนเดิมจะรักไม่เป็นจะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนจากนี้คือเธอจากนี้จนวันตายจะคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ โอ้ยแต่ประเด็นคือเขาเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่เลือกร้องเพลงอัศนีวสันต์นะ ใช่ น่าสนใจมากแต่แป๊บนึงคุณเอสรู้สึกยังไงกับเพลงคุณอัศนีวสันต์ที่ได้รับ เขาร้องเพลงเพราะมากเลยอ่ะ ผมรู้อยู่แล้วว่าเขาต้องเลือกเพลงนี้ เฮ้ย จริงเหรอ ใช่เพราะว่ามันเป็นเพลงที่เราฟังด้วยกันบ่อยหนึ่งในสิ่งที่เข้ากันได้เลยคือเรื่องเพลง common interest ใช่เพราะว่าคือเมื่อก่อนขับไปรับไปส่งเขาบ่อยใช่ไหมแล้วก็ให้เขาเชื่อมบลูทูธอะไรเงี้ยแล้วน้องเวลาเปิดเพลงมาชอบเปิดเพลงแบบยุคเก่าๆอะไรเงี้ยแบบ ใช่ อัศนีวสันต์ 90 บู มาก ซูอะไรเงี้ย ใช่ ใช่ ดีว่ะ ซึ่ง แล้ว เด็กชอบเพลงแบบ ใช่ซึ่งมันเป็นเพลงที่เราชอบฟังอยู่แล้วบางทีเราไม่รู้ชื่อเพลงไม่รู้ศิลปินแต่ว่าเอ้าเพลงนี้เหรอ รู้จัก เราชอบเหมือนกันเหรออะไรเงี้ย พี่ดีใจ ช่ มากเลยเราดูเหมือนเพื่อนกันนะ ใช่ เนี่ยคือ แกเป็นเอกฉันใกล้กันเข้ามานิดนึง ไม่คือเพราะเราชอบเหมือนกันแล้วคือผมชอบสนีมากแบบว่าตอนเด็กๆพ่อก็พาไปคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยแล้วแบบเราก็ตามตลอดแล้วเรารู้สึกว่าเราผูกพันกับเพลงสนีมากๆแล้วดันกับว่าเรารู้จักเหมือนกัน เราไปคอนเสิร์ตด้วยกันบ่อยเหมือนกันแบบไปดูอะไรเงี้ยใช่ แต่เนื้อเพลงมันลึกซึ้งเนาะเพลงยุคก่อนอ่ะมันจะแบบ มาเข้ามิชชั่นแรกกันดีกว่าเกมนี้น่ารักเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกมอะไรค่ะ เกมคำคิดไวให้แต่ละคนพูด1พยัญชนะของตัวเอง เพื่อผลิตคำ1คำซึ่ง2พยัญชนะนั้นจะเป็นตัวต้นและตัวท้ายของคำนั้นๆใครคิดคำได้เร็วที่สุดจะได้คะแนนไปใครได้ครบ5คะแนนก่อนคนนั้นเป็นผู้ชนะ อ่ะมาดูกันว่า2คนนี้ใครจะไวกว่ากันพร้อมไหม พร้อมครับ ราวที่1 1 2 3 ข้อควาย งองู ครอง โอ้ย ได้1คะแนนคุณมีสิทธิ์ตีเขา นี่แหละ ตอนนี้คุณเอสนำไปแล้วนะ ราว2 1 2 3 ฮอลฮูก บอยไม้ ฮอป ฮอป วิลเลียมหนึ่ง วิลเลียมหนึ่ง เอสหนึ่งวิลเลียมหนึ่งเท่ากันไปกันต่อค่ะ ราว3 1 2 3 บอยไม้ พอพาน ยากอันนี้ยากแบบคิดออกบาปอ ละคร ใกล้ละใกล้ละ ละครเรื่องอะไร บ่วง เน้นเป็นผูกกรรมกันเลยห่วงนี้จะไม่หลุดออกจากกัน ดังมาก เบลล่า มันคือชื่อละครเหรอ เราเกิดมาเป็นอะไรกัน มัน บรรพบุรุษเป็นอะไรอย่างนี้ แพ้คู่ บุพเพสันนิวาส เฮ้ยจริงๆบันได้บุพเพว่าจริงๆบันก็ได้ แต่จริงๆบัตร อ๋อ ได้ บุพเพเหรอ บุพเพ บัตรใบพอผ่านได้ อ๋อ เอานี้ขอราว3ใหม่ อันนี้ถือว่าเป็นข้อฟรี ราว3เดี๋ยวเอ็ดเริ่มก่อนนะ 1 2 3 เอางู ก็ไก่งอก วิลเลียม2เอสหนึ่ง โอ้ยเก่งว่ะวันนี้เก่ง วิลเลียม วันนี้เก่ง ไปเว้ยอะ ราว4 1 2 3 ทอทหาร ต่อเสือธาตุ เฮ้ย2เว้ยข้อสุดท้ายข้อตัดสิน ทำไมธาตุอ่ะ ธาตุไง ทออาสองไง ทอหาสอธา ท ตุ อ ไง ทหารต่อเสือไง ข้อสุดท้ายคนที่ชนะจะต้องเลือกระหว่างกอดหรือตีหัว เออ
โอเค ราว5 1 2 3 ช้าง ต่อเต่า ชาติ เอ้ยก่อนหรือตีหัว คุณเอสมีสิทธิ์เลือกว่าคุณจะตีหัวคุณวิลเลียม หรือจะกอดคุณวิลเลียมคะและคุณเลือก กอดไปตีหัวไปได้ไหม ได้ ทำให้ดูหน่อยทำให้ดูหน่อย ขอดูหน่อยก่อนไปตีหัวไป กอดแล้วก็ตีหัว ตีเบาๆเนี่ยไหมตีเป็นกิมมิค มิชชั่นแรกถือว่าเอชนะไปนะจ๊ะ ไปกันต่อมิชชั่นที่ 2 เลยจ้า ช่วงคิวปิดสื่อรักเราจะมีโหลคำถามสื่อรักให้ทั้งสองคนได้รู้จักกันมากขึ้นผ่านคำถามที่คิวปิดเตรียมเอาไว้ให้ โดยคิวปิดจะมีหน้าจอบอกบท คอยช่วยบอกบทให้สองคนได้ทำความรู้จักกัน และทั้งสองคนต้องพูดตามบทตามคำบอกของคิวปิดเท่านั้น ถ้าไม่ทำจะมีบทลงโทษ มาเข้าสู่มิชชั่นที่ 2 คิวปิดจะเงียบแล้วนะคะ จะเข้ามาบางที เหมือนเราอยู่กัน2 คน เลือกเพื่อนในวงการ1 คนมาเป็นคิวปิดช่วยชงคนที่เราชอบ จะเลือกใคร จะเลือกใคร ถ้าเราชอบใครสักคนคนนี้ตัวชงเลยในวงการบันเทิง ได้แล้วครับเพิร์ดครับเพิร์ด เพราะอะไรเพราะอะไร เพราะว่าเขาจะชอบแบบเขาจะชอบชงอะไรเงี้ยชอบแบบชอบล้ออะไรฟิลนี้ เวลาแบบไปทำงาน หรือว่าอยู่ด้วยกันห้องแต่งหน้าอะไรเงี้ยเขาก็จะอยู่กับพี่แซนต้าอะไรเงี้ยแล้วเขาจะชอบแกล้งชอบหยอดอะไรเงี้ยใช่ แล้วมีคำชงคำไหนที่แบบว่าโดดเด่นสำหรับเขาไหมเขาจะชงหรือชอบแกล้งพูดอะไรเป็นพิเศษอะไรอย่างงี้มีไหม ก็บอกจุ๊บเลยอะไรเงี้ยจุ๊บเลย จะเป็นทางของเขา ใช่ จริงๆอยากเลือกแซนต้า เพราะว่า เพราะว่าเพิร์ดชอบชงคุณไงแซนต้าชอบชงผมไง แต่เราก็ชงเขากลับ ไม่แต่จริงๆอีกคนหนึ่งที่คิดออกคือตุ้ยนะ ตุ้ย ไม่แต่ว่าจริงๆแล้ว ถ้าต่อให้ไม่มีเพิร์ดไม่มีแซนต้าไม่มีตุ้ยเนี่ย ผมว่าคุณก็ไม่ต้องใช้คิวปิดหรอก เพราะอะไร เพราะว่าคุณก็น่าจะเอาอยู่ ก็จะเอาอยู่ ยากจังเลยอ่ะ เฮ้ย เร็วเรียกทำได้เรียกทำได้ เวลาแบบชงน้ำไม่ชงไง ก็กวนๆไง กวน ใส่ ๆแล้วชอบชงอะไรปกติกาแฟหรือว่าอะไร คอลลาเจน เป็นฟีลแบบรักสุขภาพคอลลาเจนแต่ว่าจะบอกว่า ไม่บอกดีกว่า ลองบอกมาดู ลองบอกก่อน ลองบอกดู ลองบอกดู แต่ใครชงไม่สำคัญ สำคัญว่าชงกับใครมากกว่า โดนตีเลยไหม ตีหน่อยตีไปข้อต่อไปข้อต่อไป จุดที่รู้ว่าถ้าทำแล้วอีกฝ่ายจะงอนแน่ๆก็เวลาแบบทำอะไรแล้วชอบมองข้ามสิ่งเล็กๆน้อย ผมก็เชื่อในความคิดตัวเองมากกว่าอะไรเงี้ยเช่นแบบว่าพี่คิดว่าอย่างเงี้ยมันดีกว่าแต่แบบบางทีผมก็ไม่ได้ฟังอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ทำตามที่แบบว่าตัวเองคิดแต่จริงมันไม่ดีแบบว่าแบบ ๆมึงอย่าเลิกลากสิ แล้วมันเกิดขึ้นบ่อยไหมเมื่อก่อน ก็เกิดขึ้นบ่อยนะ แต่ว่าเมื่อก่อนก็ไม่ได้ง้อตลอดเนี่ยใช่ไหม ใช่ก็ไม่คือเหมือนเมื่อก่อนนะแบบคิดว่าทำไงดีแบบว่า คือเราก็เกิดความ ไม่ งง เคยมีคนมางอนต่อหน้า ใช่ อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็เกิดความงงในหัวว่า เราควรจะทำไงกับคนนี้ดีอะไรเงี้ยใช่ คือพี่เป็นคนแรก ใช่ แต่วันหลังต้องงอตลอดรู้ไหมคะแต่วันหลังต้องงอตลอดรู้ไหมคะ ไอ้เหี้ยไอ้คิวปิดมึงหนักไอ้คิวปิดกูด่าพี่ด่าให้ก่อน1 ทีแต่คุณทำได้ดีมากนะคุณทำได้ดีจริงมึงทำได้ดีมาก ไม่แต่ว่า เฮ้ยเขาทำไปแล้วนะ เลิศ แต่คุณงอนผมก็งอได้ตลอดนะ จริงไหม ก็ถ้าเป็นตอนนี้ก็อาจจะใช่ คุณเคยงอนผมเรื่องอะไรบ้างดีกว่า ลืมวันนัด นัดกินข้าวอย่างเงี้ยเหรอนัดกินข้าว ใช่ นัดมีแบบ อะไรที่ไม่ใช่งานแล้วแบบนัดอะ อ๋อ นัดนอกตารางงานแล้วก็ลืมว่านัดอะไรเงี้ยต้องรอให้ทักไปหรืออะไรเงี้ย เอาแล้วเวลาคุณงอกันยังไงอะคุณคุยกันหน่อยสิเรื่องนี้ ถ้าแรกๆอ่ะจะเป็นฟีลแบบเท็กซ์ไปหาว่าแบบว่าพี่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยแบบโอเคหรือเปล่าจะไปเจออะไรมาทำไมเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ฟีลนี้ ใครขี้งอนกว่ากัน พี่ก็อยู่แล้ว ไม่แต่เรารู้เหตุผล เพราะเราก็เป็นคนทำให้งอน ใช่ คือเราก็ชอบทำให้เขาโกรธถูกไหม คือไม่ชอบหรอกครับ แต่ว่าแบบมันเป็นไปเองอะ มันไปเอง มันเป็นไปเองแบบมันเป็นแบบนิสัยเราอะแบบบางทีแบบเราไม่รู้ว่าแบบว่าสิ่งนี้เขาจะไม่ชอบ แต่เราทำไปก่อน เอาแล้ววิลเลียมเคยงอนเอสปะ
เคยไหม มี สักค บ้า รั้ งแต่น้อยมากเลย ใช่ น้อย เรา มากๆจริง เราเวลางอนนี่คือเอสต้องง้อไหมหรือว่าหายเอง ง้อครับ เอาง้อเหรอ เพสง้อ ส่วนใหญ่ผมจะรู้ตัวว่าผมทำอะไรผิด คือเขาก็จะบอกว่า แปล เธอไม่ ว่า รู้ตัว แปลว่า ไม่เอา no offense แต่ no offense but sometimes you don't know อ่ะ ไม่ใช่ซัมไทม์จริงๆอ่ะ ใช่ โมซามสไทม์ เออ แล้วจริงๆแล้วเอ็ดเขางอนคุณบ่อยปะหมายถึงว่าคุณว่าเรื่องที่เอ็ดงอนนี่คือ make sense ไหมหรือจริงๆแล้วเขาก็เป็นคนขี้งอน ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำมันนั่งงอนแหละ นั่งงอนจริงๆถู มั ก น ไหม นั่งงอนแหละ เข้าใจ ช่ เข้าใจได้ แบบ ว่าง คือ อน คือเราเคยเกิดถามว่า ถ้า PS เป็นคนอื่นอะแล้วเราทำแบบนี้กลับอ่ะคนอื่นก็จะงอนเหมือนกัน เข้าใจ ใช่อะไรเงี้ยใช่ ใช่ เพราะว่าแบบว่าชอบแบบให้เหตุผลไปว่าแบบลองคิดในมุมพี่ ถ้ามีคนมาทำแบบนี้กับวิลเลียมจะรู้สึกยังไงบ้างอะไรเงี้ยแบบถ้าเราสลับโพสิชันกันอะไรเงี้ย อืม แต่จริงๆบางทีก็แบบงอนไปงอนมาแล้วก็รู้สึกว่า มีคนง้อมันก็ดีเหมือนกันเนาะ อยาก ชอบให้ ง ง้ อ อน ทุกวันให้ง้อ ต้องง้ออ่ะไปข้อถัดไปเอาแค่เหลืออีก2ข้อสุดท้ายมา มีแฟนโตกว่า หรือมีแฟนเด็กกว่าจะเลือกอะไร ต้องเลือกเว้ยเชิญค่ะ เรื่องอะไรอ่ะ ผมเลือกโตกว่า อืม เพราะว่าเราอะเวลาเราอยู่ในมุมที่แบบว่าเรารู้สึกว่าสบายใจจะเป็นเด็ก แบบเป็นเด็กแบบดีด้าผมเป็นคนที่แบบชอบอะไรโกโก้อะแบบว่าติ้งต้องอะไรแบบว่า คนนึงแบบว่าอยู่กับหน้ากล้องจะเป็นแบบหนึ่งอยู่กับคนอื่นจะเป็นแบบหนึ่งแล้วพอแบบอยู่ในห้องตัวเองจะเป็นแบบหนึ่งอะไรเงี้ยจะมีหลายคาแรคเตอร์ อยู่กับพี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ก็แบบเหมือนอยู่ในห้องกันแหละพอมันสบายใจจริงๆอะไรเงี้ยแบบว่าทำนู่นทำนี่นั่นแล้วแบบว่าโอเคก็ทำอะไรก็ได้ฟีลแบบสิ่งเราอยากทำอะไรเงี้ยใช่ชิว เลือกโตกว่า เหมือนกัน ๆเหมือนกันเรื่องอะไร ชอบคนโตกว่าเหมือนกัน อ้าว คือนี่โกงไม่ได้เลยเพราะมันเป็นเรื่องของอายุ อ้าว ฟังก่อนยังไง ไม่เพราะว่าพี่ชอบคนมีความคิด ไม่เอาจริงๆว่า ไม่ได้ต่อแล้ว พี่ช่วยผมได้ไหมตอนเนี้ยแบบอายุแล้วก็แบบเรื่องความคิดละ คือคิดไงไม่ คือสมมติว่าอายุเด็กกว่า แต่ โต มีความคิด ก็ได้ ได้เหมือนกัน ใช่แต่จริงๆ พอเราโตขึ้นเนี่ยเราก็รู้ว่าอายุไม่เกี่ยวก็ต้องเลือกไงแต่ว่าจริงๆทุกวันนี้ก็ไม่ติดเรื่องอายุ ทำไมถึงไม่ติดเรื่องอายุ ก็เพราะว่าบางทีก็แบบอยู่ไปคิดว่าเลือกโตกว่าเลือกน้อยกว่าไปทำไมในเมื่อเลือกแกได้ เลือกโตกว่าเลือกน้อยกว่าไปทำไมในเมื่อเลือกแกได้ ไม่เหมือน ไม่ให้ตีนะกูว่าทำได้ดีนะไม่เหมือนเคยได้ยินเลยแบบจริงๆชอบได้หมดแบบว่าอายุไม่เกี่ยวชอบได้หมดถ้าเป็นเธออะไรเงี้ยเคยได้ยินแบบว่าแบบในช่องเคยพูดอะไรเงี้ย ช่องไหนอะ ช่องสามมั้ง ไปข้อสุดท้ายไป มีแฟนว่ายน้ำเก่ง หรือร้องเต้นเก่งจะเลือกอะไร คือด้วยความที่เราเนี่ยร้องเพลงกับเต้นบ่อยแล้วเราอยากจะให้คนมาช่วยสอนว่ายน้ำเพราะว่าปกติทุกวันนี้ใช้ชูชีพเราอยากจะไม่ลองใช้ชูชีพบ้าง พูดจริงปะเนี่ย จริงคือไปทะเลด้วยกันแล้วบอกพีเอสเขาแบบจะไม่ใช้ชูชีพอะไรเงี้ยแล้วผมจะต้องใช้เพราะแบบมันอันตรายอะไรเงี้ยซึ่งแบบรู้สึกว่าเราอยากจะแบบว่าฝึกแบบไม่มีชูชีพบ้างอะไรเงี้ยก็อยากมีแบบแฟนว่ายน้ำเก่ง ก็เราชอบว่ายน้ำไหมส่วนตัวแล้วอะ ฮะ คือถ้าไม่ใช่แค่แฟนว่ายน้ำเก่งแต่ส่วนตัวเราเป็นคนชอบว่ายน้ำไหม ชอบไหมก็ชอบนะชอบอะไร ชอบเธอโชว์ขนาดเนี้ยมันก็ต้องมาแล้ว ก็จริงๆถ้าชอบว่ายน้ำเนี่ยพาไปว่ายได้ ที่ไหนฮะ ที่สระ ก็แบบในแบบทะเลแบบนู่นนี่แบบประเทศนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยโอเค ไม่เพราะว่าแค่ถ้าได้ว่ายด้วยกันน่าจะสนุก แต่จริงๆชูชีพไม่ต้องใช้หรอกจริง เพราะ ๆมีพี่อยู่แล้ว เคาะเลยได้ไหม ฮะขอสิ ยังไม่ใช่หรอ ลอง ดูดิ เราขอดู ถ้าขอผิดโดนของกลับนะ เคาะอย่าลองเคาะดู มีเราขอกลับเลย จริงป่ะ ไอที่พูดไปแล้ว เอ้ยเลิศว่ะโดนหลอกทางแล้วพี่ต้องเลือก ผมเลือกร้องเต้นเก่ง
เพราะเราว่ายน้ำเก่งอยู่แล้ว เราต้องเลือกคนที่มาสอนเราในด้านที่เราไม่ถนัด เขาเคยสอนเราไหมคุณวิลเลียมเคยสอนเราร้องเพลงไหม เคยครับ ไม่แต่ว่าผมก็เคยแบบว่าเวลาไปอัดเพลงเนี่ยผมก็อยากไปฟังเขาร้องเพลงอะไรเงี้ยเพราะจริงๆเขาเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจมาก แล้วผมจะแบบไปเติมความมั่นใจ เติมยังไงอ่ะ สมมุติตอนนี้เอสหมดความมั่นใจแล้ว ปกติจะ หมดไฟอ่ะ ก็เอาน้ำมันทามั้ง แต่ละมุก จริงคุณสองคนก็เป็นคู่ที่ฮาอยู่เหมือนกันนะ ไม่เอาจริงๆคือรู้สึกว่าเวลาร้องเพลงกับเขาเนี่ยเราจะมั่นใจกว่าร้องคนเดียว เพราะว่าเหมือนแบบคือต่อให้เราปิ้นหรืออะไรก็ตามเราก็จะมีคนที่ช่วย cover อย่างเงี้ย ในงานคู่ มีคนซัพพอร์ต ใช่ ฟีลแบบโครัส อืม อะไรอย่างงี้ แล้วถ้าจะร้องเพลงด้วยกันคู่ต้องร้องเพลงคู่กันจะเพลงจะร้องเพลงอะไร สิ่งที่มันกำลังเกิดไง สิ่งที่มันกำลังเกิด เคยมีสเตจ ลอง สิ่งที่ ลอง มันกำลังเกิดด้วยกัน ก็จะเลือกเพลงนี้หรอ มันเป็นเพลงที่รู้สึกว่าเนื้อเพลงตรงกับชีวิตเรามากที่สุดเลยแบบอยากจะเลือกอยู่อะไรเงี้ยใช่ ชอบท่อนเวิร์สมากเวิร์สแรกเลย ร้องไง เราไม่มีอะไรเหมือนกั เหมือนกัน นต่างคนกับต่างความฝัน ใช่ เรานั้นไม่ควรมาเจอ อืม อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายชีวิตก็ใช้ได้เธอเป็นเรื่องตั้งใจเลือกเธอแล้วทำให้ทั้งสองได้มาผูกกัน อืม เพราะแบบพีเอสอยู่อีกสายงานหนึ่งผมอยู่สายงานหนึ่ง ใช่ แล้วแบบอะไรก็ตามที่แบบทำให้เราต้องมาเจอกันเพียงนั้น โอเค ก็เลยเลือกเพลงนี้ ใครยังไม่ได้พูดของตัวเองไหม ผม โดนคอแล้วมั้ง เอาเลยเอางั้นร่วมไงก็ได้เอายังไงก็ต้องโดนอยู่แล้วแต่ขอเนียนที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ลองสิลองสิ ก็คือจะเลือกเพลงนี้ถูกไหม ถึงแม้ว่าจะเลือกเพลงนี้อ่ะก็เลยมีแฟนเป็นเธอเหมือนกัน นี่เลย เหนื่อยแต่โอเคขอบคุณค่ะไป คู่นี้เขาไม่เน้นชนะเขาเน้นขำเขาเน้นเอนเตอร์เทน คุณสองคนรู้สึกไงบ้างเล่นเกมนี้เคยต้องมาพูดอะไรกันอย่างนี้บ้างไหม ปกติพูดหวานๆแบบนี้กันปะ มีนะ เช่นแบบผมเป็นคนที่ชอบให้พีเอสแต่งรูปให้ อ่า อะไรเงี้ยก็แต่งรูปเพื่อนหน่อยจีอะไรเงี้ยแล้วก็พอเขาส่งมาปุ๊บเลิฟยูอะไรเงี้ย ก็จะมีโมเมนต์น่ารักน่ารั ใช่คือเขาก็คือพาร์ทเนอร์ที่แบบเราทำงานด้วยกันทุกวันอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเราสนิทมากแล้วก็เราก็แบบว่าไม่จำเป็นที่ต้องแบบว่าไปเทคออฟเฟนส์ใส่เขาอะไรเงี้ยใช่ ไม่ต้องทำทรงใส่เขา วิล แล้ว เลียมเรียกเอสว่าอะไรอ่ะ พีเอส พี่เอสเลย พีเอสพีเอสเลย เอ็ดอะ ก็เรียก เรียกมึง ก็จริงๆเรียกหลายสรรพนามแล้วแต่สถานการณ์ โอเค ใช่ ไปถึงสุดท้าย ให้ทั้งคู่พูดถึงข้อดีของกันและกัน โดยกำหนดให้ต้องเริ่มประโยคด้วย ฉันชอบคุณเพราะ จะพูดเหตุผลอะไรก็ได้ ให้แต่ละคนแลกกันพูดคนละ3ข้อ แต่ว่าต้องอายคอนแทคกันตลอดนะ โอเค สื่อสารกันจริงๆสื่อสารกันจริง สื่อสาร ว่า จริงๆ ชอบมึงเพราะสิ่งนี้ว่ะมาเชิญค่ะ พี่ชอบวิลเลียมเพราะวิลเลียมร้องเพลงเพราะ ผมชอบพี่เพราะทำให้ผมมีความเป็นคนมากขึ้น เฮ้ย น่ารัก โอเค ข้อ พี่ชอบวิลเลียมเพราะเราไม่มีอีโก้ต่อใส่กัน ผมชอบพี่เพราะพี่ใส่ใจทุกรายละเอียดของผม 2มาข้อสุดท้าย พี่ชอบวิลเลียมเพราะวิลเลียมเป็นวิลเลียม นี่ นี่โอเค นี่ อยากจะก๊อปเลยคำเมื่อกี้ โอเค ผมชอบพี่เพราะพี่ไม่เคยละเลยเลย โอเค ทำไมดูโรแมนติกจังวะมันเป็นแบบประโยคมันดูไม่ได้มีอะไรแต่มันดูโรแมนติก ไม่แต่จริงเมื่อกี้ประโยชน์ไทยไม่ได้ละเลยคือเมื่อกี้ลิ้นพันไม่เป็นละเลย ไม่เคยละเลยอะไรเงี้ย คุณทั้งสองคนช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้างเนี่ยฝาก ฝาก หรือ ทุกอย่าง ถ้าจะดู ได้เลย คุณต้องยังไงจะดูย้อนหลังได้หมดเลย ครับผมก็จริงๆฝากซีรีส์ของพวกเราครับผมก็จริงๆจบไปตั้งแต่เดือนมีนาแล้ว แต่ว่าก็ ใช่ สามารถดูย้อนหลังได้ทาง Netflix ครับผมก็กับ YouTube ด้วย ครับ Tempo Hard That Skips a Beat ครับผมก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของเราสองคนครับ ใช่ครับ แล้วก็มีเพลงเยอะมากซีรีส์เรื่องนี้ ใช่ ครับ อยากให้ไปลองฟังเพลงว่าเพลงแบบเยอะมากๆเลยแบบมีหลายแบบให้อยากไปฟังดู แล้วก็ ครับ ฝากแฟนมีที่โรมแล้วกัน อือฮึ ใช่ครับใช่ แฟนมีตที่โรมวันที่ 13 ธันวาครับผมใช่แล้วก็ฝากแฟนมีตของพวกเราด้วยนะครับต่างประเทศอีกหลายๆอันที่ประกาศไปแล้วนะครับผมแล้วก็รวมถึงอันที่กำลังจะมาถึงด้วยครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับแล้วมีเพลงด้วยเสียงหัวใจ อ๋อใช่ครับ เพลงเสียงหัวใจ ใช่ครับเพลงเสียหัวใจเพลงคู่เพลงแรก
ลองด้วยกัน ใช่ครับเป็นเวอร์ชันที่ออริจินอลจริงๆที่แบบเราทำด้วยกันใช่ครับก็ฝากด้วยครับ โอเค ฝากทั้งสองคนด้วยในทุกช่องทางนะคะ ฝาก ขอบคุณ โอ ค เค รับ ทีนี้มีคำถามปิดสุดท้าย เดี๋ยวจะส่งให้ว่า my Ambulove ขึ้นรถมาจะพาไป และสองคนตอบพร้อมกันว่าจะไปไหนจะเป็นแบบสถานที่หรือกิจกรรมอะไร ห้าม ก็ ป ได้ รึกษากัน กินข้าวกลับบ้านดูหนังทะเลอะไรก็ได้เลยอ่ะ1 2 3 my Ambulove ขึ้นรถมาจะพาไป ทะเล กินข้าว ไปกินข้าวที่ทะเล คนละที่คนละทาง ทำไมถึงเลือกทะเลทำไมถึงเลือกกินข้าว เราสองคนชอบไปทะเลเหมือนกัน ใช่ แล้วก็ชอบกินข้าวเหมือนกัน ใช่ คิดว่าทุกคนน่าจะชอบกินข้าวนะครับ แต่ว่า ถ้าไม่กิน ใช่ น่าจะ เราก็ชอบกินข้าว ไม่อยู่ตรงนี้แน่เลยอะไรเงี้ย อ่ะโอเคขอบคุณทั้งสองคน ขอบคุณมาก ขอบคุณทั้งสองคนด้วยนะ ขอบคุณครับ เอาจริงๆปั่นกว่าที่ก้อยคิดเยอะมากนะคะเฮฮามากขอบคุณทั้งสองคนนะคะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยแล้วก็ย้ายใครขึ้นรถนะคะ พิมพ์มาเลยจ้า เฮ้ยอยากรู้สองคนถ้าจะให้เพื่อนคนไหนก็ได้เลยมาขึ้นรถคันนี้ คุณอยากให้ใครมา เพอร์เซนต้า เด เลย ต้าเลย ให้มาด้วยกันเลย โอเคให้มาด้วยกัน โอเค เจอกันถ้าอยากให้เพอร์เซนต้ามาพิมพ์มาจ้าโอเคบ๊ายบาย บาย